วันนี้รถเราเสียนะคะรถดำเสียพอเวียงขาดเดี๋ยวเรารอซื้ออะไรอยู่นะคะวันนี้เราจะพามาดูเจ้ามาร์คคือทีมงานโชคทวีทรัพย์นะคะเป็นทีมงานของเราเองเสียเบียร์นะคะขับด้วยเสียเบียร์มาดูกันว่ารถเก่าๆนี่จะทำงานเป็นยังไงบ้างกระจกไม่มีแอร์ไม่มีแต่พัดลมกระจกแตกนะคะเมื่อปีที่แล้วไม่มีเงินหาใส่อยู่นี้เราลอกหนานะคะ ซื้อดินที่อื่นซื้อดินกันราคาเท่าไหร่คะคอมเมนต์มานะที่นี่ซื้อเที่ยวละ10 บาทนะคะนี่มีให้เหมานะที่นี่เราซื้อเขาไม่ขายเขาขายเป็นเที่ยวหาเงินไปซื้ออะไรกันค่ะตอนนี้ที่นี่โรงงานจะเป็นงานลอตเตอรี่นะคะก็ส่วนใหญ่ก็มาแต่ลอตเตอรี่ถึงจ่ายไปลงมากันตุ้มเด้อนี่ย่างเธอสุดท้ายนี่อันไปมังเพื่อนที่เขาลงวันก่อนน่ะไปถ่ายอยู่หันเนอะที่มีคนพาไปกันบ่มีกับจอถ่ายอยู่หันนะคอยบ่ฮู้ทางไปเขาว่าทางไปทางคลองทางไหนบุบ่ท่านเห็นโทรมาไปเจ้าจะเที่ยวแล้วบอกเจ้าเป็นบอโอ้เปิดหน้าแน่ดิล่ะปิดหน้าให้ยังไปเร็วให้เบิ่งหน้าแน่แล้วเบิ่งหน้าผู้เอาแน่ปิดให้ยังผู้เอาไง เบิ่งหน้าผู้เอาแน่ก็บ่ได้น้ำมันจากหลอกมาเสา